ลับมาพบกับคิด DIY อีกครั้งนะคะ วันนี้มีเมนูไข่ต้มสีสันสดใสมาให้น้องๆได้ทำกันค่ะเราจะเปลี่ยนไข่ต้มธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นไข่ไดโนเสาร์จะเป็นไปได้ยังไงนั้นไปดูวิธีทำแล้วก็เตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะอย่างแรกนำไข่ต้มนะคะมากระเทาะเปลือกให้ไข่ร้าวทั่วทั้งฟองก่อนแต่ระวังอย่าให้ไข่แตกนะคะเสร็จแล้วก็นำมาใส่ถุงพลาสติกเอาไว้นะคะถุงละใบเท่านั้นนะแล้วก็เทสีผสมอาหารลงไปมัดปากถุงให้แน่นเลยค่ะเขย่าให้ไข่โดนสีจนทั่วทั้งฟองเลยพักไว้ประมาณ10 นาทีค่ะจากนั้นก็นำไข่มาล้างด้วยน้ำสะอาดทีนี้ก็ได้เวลาปอกเปลือกไข่แล้วค่ะค่อยๆแกะนะคะจะเห็นว่าไข่ของเราเริ่มมีลวดลายแล้วเสร็จแล้วค่ะไข่ไดโนเสาร์ของเราหรือจะเรียกว่าไข่ต้มแฟนซีก็ได้เหมือนกันค่ะคลิปหน้า Kids DIY จะมีเมนูอะไรมาให้สนุกกันอีกกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเราด้วยนะ